สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรนะครับเป็นแกลลอนบรรจุเครื่องปรุงที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกยังคงดีจะนำตัวนี้มาใช้งานทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนในบ้านกันครับผมช่วยกันใช้คนละไม้คนละมือครับกลับมาใช้